ส่วนเครื่องครัวที่ใช้มาจากร้าน heritage_official เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ